น้องฟางมาอีกแล้ววันนี้วันพ่อพาตามาดูวัวใกล้เรามากเลยน้องฟางมานั่งเรือใช่ไหมลูกใช่ไหมคะชมดอกบัวแดงใช่ไหมคะเดี๋ยวปีใหม่พาพ่อมาด้วยใช่ไหมคะจบตอนนี้เรากำลังจะนั่งเรือไปชมดอกบัวแดงตอนนี้เวลานี่มันจะง่วงแล้ว10 โมงครึ่งยังมาทันนะจ๊ะ